ลับมาพบกับ Kids Cooking ค่ะ วันนี้มีเมนูขนมไทยทำง่ายๆมาฝากน้องๆกันด้วย ไปดูวิธีทำบัวลอยแพนด้ากันเลยค่ะเรามาเริ่มที่การนวดแป้งก่อนนะคะ เติมน้ำลงในแป้งค่ะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนวดพอให้แป้งไม่ติดมือนะคะก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วล่ะค่ะหลังจากที่นวดแป้งสีขาวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงการทำแป้งสีดำบ้างค่ะผสมน้ำชาโคลงในแป้งนะคะแล้วก็นวดค่ะทำเหมือนกับตอนนวดแป้งสีขาวเลยนวดไปจนแป้งไม่ติดมือเรานะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะทีนี้มาลงมือปั้นกันเลยค่ะเริ่มจากปั้นแป้งสีขาวเป็นหน้าของแพนด้าก่อนเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ค่ะมาปั้นแป้งสีดำต่อค่ะปั้นให้เป็นวงกลมเล็กๆแบบนี้เราจะทำเป็นหูตาแล้วก็จมูกของแพนด้านั่นเองค่ะพอปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะก็มาลงมือประกอบร่างกันได้เลยติดแป้งสีดำเป็นหูค่ะตาจมูกของแพนด้าพอเราได้แป้งหน้าแพนด้าแล้วนะคะก็เตรียมไปต้มกันต่อได้เลยค่ะร้อนให้เดือดค่ะนำแป้งลงไปต้มให้สุกพอแป้งสุกดีนะคะก็ตักขึ้นค่ะแล้วก็พักไว้ในน้ำเย็นมาทำในส่วนของกะทิกันต่อค่ะใส่กะทิลงไปใส่น้ำตาลเกลือหลังจากนั้นก็คนให้น้ำตาลและเกลือละลายค่ะพอละลายดีแล้วนะคะก็ตักบัวลอยแพนด้าที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปค่ะคนให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้ว พ
นูง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวนะคะกับ Kiss Cooking กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ